Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah นะครับพี่น้องก็อันดับแรกนะครับขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้รวมพวกเราอีกครั้งในประเทศนี้บรรยากาศที่แตกต่างจากครั้งที่แล้วผมมาที่อิมพีเรียลในครั้งที่3นะครับพี่น้องล่าสุดระบบแฟนมหันตภัยในสังคมพี่น้องบรรยากาศที่มานั่งฟังในคนละแนวแบบนี้เลยแนวลายแบบอื่นแบบชาบาบเยอะแต่วันนี้มีทั้งชาบาบแล้วก็ชาบาบปลายๆนะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ไม่คิดนะครับว่าจะได้บรรยายเวทีเดียวกับครูของผมเองนะจะซิดดี้ก็คือเป็นหนึ่งในครูของผมนะครับที่สมัยยังศึกษาความรู้เคยเรียนกับท่านฟังบรรยายจากท่านเช่นกันฉะนั้นก็ต้องขอมาอัพอาจารย์ซิดดี้เลยถ้าพูดเสียงดังไปนะครับนะแล้วก็ขอบางครั้งใช้ภาษามลายูบ้างขอมาอัพนะครับถ้าคนเลยนะถ้าอินชาอัลลอฮ์saya minta campur dua basuh untuk diperhatikanนะฉะนั้นครับวันนี้อันดับแรกหัวข้อนะครับล้อมลูกรักด้วยอิสลามอันดับแรกก่อนจะพูดตรงนี้นะครับพี่น้องผมถามว่าลูกนะฮะมีค่าแค่ไหนก่อนถ้าคนไม่รู้จักการรู้ยะตะฮาวะตะอันนอนี่ada harga ya tak fikir nak jaga sekabut tuถ้าคนหนึ่งไม่คิดว่าลูกมีค่าคนนี้จะไม่เคยคิดเลยเพื่อจะปกป้องจะล้อมลูกด้วยกับอะไรคนที่คิดแบบนี้นะครับพี่น้องจึงไม่ต้องไปสอนบรรยายอะไรมากมายนะเพราะไม่ใช่แค่ลูกที่มันไม่ปกป้องตัวมันเองมันก็ไม่ปกป้องเหมือนกันฉะนั้นวันนี้อันดับแรกพี่น้องต้องรู้ก่อนการที่เราได้ลูกจากอัลลอฮ์นี่เป็นฮาดียะห์เป็นริสกีที่ยิ่งใหญ่พี่น้องบางคนผู้หญิงบางคนเป็นเมียได้อย่างเดียวแต่เป็นแม่ไม่ได้บางคนเป็นผมเวนโนภาษากาปงแล้วผู้ชายบางคนเป็นผัวอย่างเดียวเป็นพ่อไม่ได้บางคนเป็นได้ทั้งเมียและเป็นได้ทั้งแม่ตำแหน่งเมียนะพี่น้องหากเป็นอัสบาบนะไม่ยากเท่าไรแต่ตำแหน่งแม่เนี่ยสุดยอดของความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ให้ฮาดียะห์กับท่านจึงเปลี่ยนจากเมียเป็นแม่ได้ด้วยกับของขวัญอันล้ำค่านั่นคือลูกพี่น้องSampai itulah usaha lah Abi banyak sikit anak tu Abi banyak sikit usahaขอดุอานะครับพี่น้องลูกคือหนึ่งในริสกีมีคนหนึ่งพี่น้องปรึกษาเชคนบีลอิวาดีแต่เพิ่งถูกยึดสัญชาติไปด้วยการพูดความจริงธรรมดาครับโลกปัจจุบันพูดความจริงเดือดร้อนทุกรายโลกชัยตันเขาเรียกชัยตันแพร่หลายนี่ปกติแต่พี่เดือดร้อนยังไงผู้ศรัทธาก็ไม่กลัวสุภาพมาที่สกาลีก็ถึงตายครั้งเดียวพี่น้องพูดจริงไม่ได้เลยก็อย่าพูดดีกว่าไปปรึกษาเชคนบีอิวาดีบอกว่าแต่งงานมานานไม่มีลูกทำยังไงดีlama ya kata laki dia tak boleh anak nak buat apa mana sorak ke bomoh dah sorak ke ulama pula terang nak dengar pendapat ulama nak pergi ke manaปรึกษาหมอกันแล้วลองปรึกษานักวิชาการบ้างเชคนบีอิวาดีบอกว่าทั้งคุณและสามีคุณกลับไปบ้านอิสติฆฟารให้เยอะفقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين หนึ่งในคนไม่มีลูกนะครับสาเหตุอัสบับหนึ่งเป็นไปได้ในเรื่องของมัสยิดที่เรามีเยอะจากต่ออัลลอฮฺตะอาลาเมื่อมัสยิดเยอะริสกีบกูริสกีลองอิสติฆฟารหลังจากนั้นสามีภรรยาคุณนี่พี่น้องกลับไปบ้านอิสติฆฟารวันละเป็นพันนะครับอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบิอิลาอิสติฆฟารจนกระทั่งกลับมาเช็คนบีอีกครั้งหนึ่งพี่น้องได้ลูกครับพี่น้องก็เลยตักเดียของอัลลอฮ์นะแต่บางครั้งอิสติฆฟารจนเกือบจะเสียชีวิตก็ไม่ได้ลูกก็มีเหมือนกันเพราะตุตักคนเราตุตักเดียเลยแต่พี่จะบอกลูกนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดมีค่าที่สุดที่อัลลอฮ์ให้กับท่านฉะนั้นวันนี้เมื่อมีลูกแล้วจนกระทั่งลูกอัลลอฮ์ผูกพันไปกับพ่อกับแม่ลงกุโบร์แล้วเด็กkita duduk di alam barzakh tu anak ni kalau anak kita solehถ้าลูกเราsolehผลบุญไปถึงเราในอาลัมบาร์ซักพี่น้องsaya pernah malam di rumah saya sendiri บอกไปเลยผมบรร
มาขอดุอาด้วยความไม่อิคลาสจะถึงพ่อเขาได้ยังไงเจ้าภาพทำกับข้าวไม่อร่อยกลับไปบนอีกไม่ได้เหมารวมนะพี่น้องที่อัดโดดjuga sebab saya berbeza kita baru dulu saya dah apa ada nak adaจะบอกว่าเมื่อเราไม่อิคลาสไม่ถึงเจ้าภาพไม่ถึงเขาพี่น้องฉะนั้นวันนี้อย่าไปหวังดุอาจากคนอื่นมากนะดุอาที่จะถึงเรา direct delivery โดยตรงให้อันนอกพิเตอร์วลาดุนซาลิฮุนยะดะอูเราanak yang soleh doa ikut ibu bapa patu sabar ada ikhlas pelambut ไม่มีขัดแย้งพี่น้องลูกซอเลห์แต่ปัญหาว่าลูกเราวันนี้อันนอกkita hari ini solehแล้วหรือยังนี่แหละครับหัวข้อที่จะเอาไปในคืนนี้ลูกเราซอเลห์แล้วหรือยังลูกจะเป็นคนดีได้จะซอเลห์ได้ไม่ต้องไปคิดหาวิธีการของยะฮูดีพี่น้องต้องซอเลห์สักกูบูอยากให้ลูกเป็นคนดีจัดกีฬาต้านยาเสพติดพี่น้องอยากให้คนเลิกยาผมก็จัดบอลต้านยาเสพติดจับคนนึกว่าให้สองใหม่นะติดใจงานตะไบกี้อยู่นึกว่าติดยาดังแต่แวบนิดหนึ่งงานตะไบกี้วันนั้นพอลงมาจากเวทีพี่น้องมีคนผมรู้เลยว่าพี่น้องรักผมมากขึ้นอัดดอกแกทั่วเลยมาบอกนะครับไปไหนวันนี้ดูซ้ายดูขวาบอกไอ้โนจิตักโบอาจารย์จะไปไหนบอกผมไปด้วยมาชาอัลลอฮ์เอาโมดได้ดิกงานนี้พูดแล้วเกือบ60 ปีพี่น้องคิดอย่างนั้นแต่ใครก็ไม่รู้ผมดูเขาไม่เขาดูผมเอาบริการปีอยู่แต่พี่ตักตัวนะอัลลอฮฺวะลัมนะครับจะบอกวันนี้นะลูกจะซอเลห์หรือไม่ซอเลห์อย่าเอาวิธีการที่ไม่ใช่อิสลามมาใช้นายกอบตเนี่ยตำบลหนึ่งในยะลานะเจอกับผมนะพี่น้องไปงานเดียวกันบรรยายเดียวกันเขาเปิดพิธีผมปิดพิธีบอกกับผมเองนายกอบตพี่น้องแต่ซิบข้างๆบอกไซยะตาตอนนี้ผมรู้แล้วตอนนี้ทำไมโครงการอะไรก็แก้ปัญหาเยาวชนไม่ได้บอลลาสอาดีบอลก็แก้ปัญหายาเสพติดไม่ได้บอกแก้ไม่ได้หรอกเพราะสนามบอลเป็นที่ขายต้องปะดูว่าเอาไปเที่ยวเชียงใหม่ก็ไม่หายพี่น้องไปเที่ยวเชียงใหม่ผู้เล่นตลาดกี่บ้างต่ออีเล่มันแก้ไม่ได้ถ้าไม่ใช้ระบบอิสลามแล้วจะแก้ยังไงสังคมไม่ว่าลูกกระดาษใช้วิธีเดียวพี่น้องอะไรคสช.แก้ได้หมดเลยบอกอะไรคสช.คุณเอาคสช.ไปใช้ลูกคุณก็ซอเลห์สังคมก็สงบอะไรนั่นคืนอิสลามให้ประชาชนเอาไปใช้เนี่ยแล้วถ้าใช้แบบนี้คืนอิสลามให้ประชาชนสอนแล้วหมดพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ทำให้หลุดโค้งนักนะฉะนั้นวันนี้ลูกท่านจะสอนแล้วหรือไม่นะพี่น้องหลักที่สุดยืนหลักของอัลลอฮ์ให้ตรงวิธีการในอินชาอัลลอฮ์นักเจตนาดีผมไม่ต้องการนะครับสังคมไทยทุกวันนี้เป็นสังคมแห่งการหลอกลวงสังคมมุนาฟิกสังคมโอยอาเป้บาสเรียพี่น้องไปดูแม่ดีเด่นที่ผ่านมาใครได้แม่ดีเด่นมกปดดาราบักก็เลยทีนี้ถ้าท่านอยากเป็นแม่ดีเด่นไม่ยากครับพี่น้องลูกคุณจะละหมาดหรือไม่เป็นไรให้มันแต่งตัวโป๊ทำจมูกโด่งทำซีน่าเดี๋ยวคุณก็ได้แม่ดีเด่นเพราะสังคมปัจจุบันเขาให้ความสำคัญกับลูกที่มันทำตัวชั่วแบบนั้นคนดีจึงเกิดไม่ได้ในสังคมเพราะสังคมส่วนใหญ่เป็นคนชั่วมันก็ต้องบอกอย่างนั้นแล้วจะบอกยังไงพี่น้องdia banyak yang pilih ketua pilih juga ketua yang terpilih orang manusia ฉะนั้นสังคมวันนี้เป็นอย่างนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นสิ่งเดียวที่ท่านต้องรักษาลูกท่านวันนี้กูอันฟุสกุมใช่ไหมครับอันดับแรกท่านว่าอาลีกุมนาร์และครอบครัวของท่านฉะนั้นวันนี้มีหะดีษบทเดียวหะดีษนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องเคยท่องมาแล้วนะเราท่องมาแล้วเราเรียนมาแล้วถ้าใครยังไม่เรียนฟังรายการจราโมบาบุลีบุลบ่ายโมง20หะดีษนี้แน่นอน1 ใน 40หะดีษของอิหม่ามนะวะวีapa hadis tu hadis niเป็นการอบรมตะบียะห์ลูกอย่างงดงามมากๆพี่น้องหะดีษlainก็ada tapi hak ni yang jelas ada tu hadisของท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุจำได้ใช่ไหมพี่น้อง
กุนตุขัลฟันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเยามันอิบนุอับบาสตอนนั้นอายุประมาณ7 ขวบแล้วมั้งครับพี่น้องอยู่ข้างหลังพาหนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันหนึ่งพี่น้องเด็ก7 ขวบเด็กไม่ยังไม่อาเกนบาเล็กแน่นอนอิบนุอับบาสตอนนั้นtak ada akil balik lagi ยังไม่อาเกนบาเล็กแต่จดจำคำสอนของท่านนบีได้จนกระทั่งท่านนบีวะฟาตไปแล้วเยอะก็ยังจำได้อยู่supaya anak itu เหมือนลูกของท่านท่านเห็นเด็กลูกของท่านอายุ7 ขวบอยู่ป.1 พ่อแม่ทะเลาะกันต่อหน้าลูกพี่น้องลูกมันจำยันมันตุ่มเพราะเมมโมรีเด็กนี่ยังไม่มีไวรัสไวรัสไม่มีเมื่อไม่มีทั้งหมดจำได้อย่างนิดอย่างง่ายดายฉะนั้นขอนะครับพี่น้องพ่อแม่จะทะเลาะกันจริงๆอย่าทำต่อหน้าเพราะสิ่งที่ท่านทำanak yang ingat sampai besar masuk talak semua ajak masuk bilik tak dibalas dalam bilik balas dalam bilik jangan biar nampak kan ไปทะเลาะกันในห้องไปเถียงไปอะไรก็เรื่องของท่านอย่าทำต่อหน้าพอออกจากประตูห้องยิ้มอย่างเดียวพี่น้องพ่อแม่senyumให้ลูกเห็นภาพที่สวยงามจากท่านแล้ววันนั้นลูกของท่านจะไม่ติดภาพเมมโมรีที่ชั่วๆที่ไม่ดีไปแต่พี่ตาได้เบรกไว้ทุกคนแล้วเดียวพ่อแม่เราเข้าใจนะครับบางท่านเบรกไม่ทันนะฉะนั้นวันนี้นะอันดับแรกนะอิบนุอับบาสบอกว่าวันนั้นอยู่ข้างหลังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับท่านอิบนุอับบาสบอกว่าอินนีอุอัลลิมุกะกะลิมาตฉันจะสอนเจ้านะโอเด็กน้อยยากุลามฉันจะสอนเจ้าถึงถ้อยคำต่างๆให้นะอิบนุอับบาสเด็กอายุไม่กี่ขวบพี่น้องท่านนบีแกจะพูดเรื่องศาสนาแล้วให้เด็กฟังแกจะagama tu kita cuba terang anak umur 7 tahun kecil agama dia mau nampak kata budak ya tu yang ด็กอยู่เลยไปพูดทำไมเรื่องศาสนาบอกumur 10 tahun budak lagi budak lagi sikit lagi budak lagi sikit lagi bang tu baik gok bang kebah gitu mau anak tu besar masuk gok boleh nanti lupa kecil agama kan anakลืมคุยเรื่องศาสนากับลูกนึกได้ตอนลูกเข้าคุกเรียบร้อยแล้วฉะนั้นวันนี้นบีน้อยอิบนุอับบาสเด็กท่านนบีคุยเรื่องศาสนาแต่พี่คุยให้สมเหตุสมผลกับเด็กละไม่ใช่เด็กตัวเล็กท่านไปคุยเรื่องมันฮัดก็ยุ่งเหมือนกันคุยในเรื่องลึกๆก็ยุ่งเหมือนกันพี่น้องคนไม่เคยละหมาดเอาไว้ไปสอนมาเย่แกจิตอาดาลแล้วก็ไปมาเย่ประดุโอ้บุกแกจิตประดุไปให้ทุกคนฉะนั้นวันนี้นะครับพี่น้องสอนนบีสอนเด็กจะสอนถ้อยคำต่างๆให้พี่น้องบาสฟาซิลละยาฟัซจงรักษาอัลลอฮ์จงระวังจงช่วยเหลืออัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์จะรักษาท่านฟาซิลละนี่ท่านอย่างเรานี่ไม่ต้องไปรักษาอะไรอัลลอฮ์หรอกครับอุลามะยังตัฟซีรหมายถึงต้องต่ออัตต่ออัลลอฮ์คำว่าต่ออัตเว้ยฉะนั้นอันดับแรกต้องสอนลูกในการต่ออัตต่ออัลลอฮ์karena ajar anak kita bertaat kepada Allah Taala วิธีการต่ออัตอัลลอฮ์เยอะพี่น้องอามัลซอลิฮ์หลายอย่างเอาในซูเราะห์ลุกมานชัดเจนมาบางอันดับแรกวิธีต่ออัตอัลลอฮ์ลาตุชริกบิลลาห์อย่าชิริกกับอัลลอฮ์กระดุมเม็ดแรกต้องติดให้ลูกอย่าชิริกต่ออัลลอฮ์พี่น้องพ่อแม่บางคนนี่หัดยาชิริกanak ambil je anak ni tak ada akil balik lagi ambil tali juga gabung seperti tali saising tu เอามันใช้สินนะพี่น้องมัดคอมัดเอวลูกมันน่าจะมัดพ่อมาเลยหมดเรื่องหมดราวนะsaya pergi di ห้างสรรพสินค้าเขาขายเครื่องสังฆทานนะพี่น้องกันได้เครื่องสังฆทาน bagi pada mau sedekah beri kotakจ่ายก็ไปดูม้วน100 กว่าบาทสายสิญจน์สีขาวล้วนเลยพี่น้องก็ไปนึกถึงเอวเชือกที่เด็กบ้านเราอยู่ว่ากันdia kataพวกอีกตัวนี่kan anak syirik kecil dari itu nih ปลูกฝังชิริกให้ลูกตั้งแต่เล็กเลยให้ลูกอะกีดะห์สกปรกตั้งแต่เล็กหักลูกให้ชั่วตั้งแต่เล็กทำลูกให้ลืมอัลลอฮ์ตั้งแต่เล็กถ้าอย่างนี้นะพี่น้องแม่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์บนโนตาโนลาอิ10 ปากหอกคอแห้งหมดลูกก็ไม่มีเตาฮีดเพราะแม่สอนชิริกให้ลูกเองด้วยกับตัวของแม่เองฉะนั้นอันดับแรกชิริกนี่ต้องทิ้งเด็ดขาดพี่น้องให้ลูกมีเตาฮีดสอนให้ลูกกลัวอัลลอฮ์เหมือนกับที่ท่านสอนให้ลูกท่านกลัวผีนะพี่น้องoke gitu takut tu lagi nih
Sebab apa? Mu ajar akidah hatu je kecil dah kita ni. Mu jangan pergi lepas tu, hatu ada. Tahu lah. Mu jangan pergi situ, ingat hatu ada. Hatu บอกอย่าไปนะผีมีผีบางคนนี่ขาวๆนะพี่น้องยังกลัวผีเลยแล้วนี่จงฝันใจถามว่าเคยเห็นไหมผีหน้าเป็นไงไม่เคยเหมือนกันแล้วกลัวทำไมไม่รู้จะไปรู้ได้ไงพ่อแม่ฝังมาตั้งแต่เด็กในเรื่องเตาฮีตก็พังแล้วพี่น้องฉะนั้นเตาฮีตอันดับแรกขนมฝังลูกสอนลูกให้เล่นพี่น้องเหมือนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับสอนบรรดาซอฮาบะห์พิชิตโลกดุนยาต่อสู้ได้เตาฮีตแน่นหนามากๆพี่น้องฉะนั้นอันดับแรกที่จะสอนลูกในเรื่องตออัตชิริกะตัวเองอย่างนี้นะครับและต่อมาที่จะสรุปก็คืออันดับที่สองที่จะตออัตอักิมิสศอลาห์เรื่องละหมาดอัจญาอันนอติตะเกฮัสมัยพ่อแม่ที่ดีที่ซอเลห์นะครับพ่อแม่ที่ซอเลห์นะลูกกลับมาจากโรงเรียนยายgaduh halal makan nasi lagi adik cat baju mandi อาบน้ำก่อนลูกก็เด้อคำถามแรกที่พ่อแม่มุมินต้องถามลูกอันนู้มุงสมัยlagiละหมาดได้ยังลูกยังพ่อไปละหมาดเลยก่อนจะขอตังค์พ่อไปซื้อนมวิยาสมัยduluให้ละหมาดก่อนให้รู้สึกว่าให้ลูกรู้สึกว่าละหมาดเนี่ยเขาทิ้งไม่ได้ถึงขนาดไหนก็ทิ้งไม่ได้ถ้าเด็กคนนี้ติดละหมาดตั้งแต่เด็กนะพี่น้องkalau yang besok dengan semaya ni maaf ni kalau pergi ngaji Islam betul tinggal semaya ไม่ทิ้งละหมาดไปในดงคนกินหมาก็ไม่ทิ้งละหมาดสักคนนะพี่น้องกินหมาถึงคนแบบนี้ไปอยู่ดงแบบนั้นคนเด็กคนนี้ก็ไม่ทิ้งละหมาดเพราะพ่อกับแม่ฝังเรื่องละหมาดไอ้ลูกแต่ถ้าพ่อแม่ไม่เคยฝังเรื่องละหมาดขอโทษนะครับอยู่ข้างกาบ้านก็ไม่ละหมาดtak semaya ada kan tak adaคนอาหรับบางคนอยู่ข้างมัสยิดอารามนะครับแต่ไม่ทำมัสยิดtak ke wajib kita ni berapa ratus berapa juta ni kita turun pergi 2-300 balas datuk seh berapa kali tu nak pergi haji usaha nak pergi dia tu tepi masjid Arab tak pergi juga buat haji ฉะนั้นนะครับฉะนั้นต้องฟังเรื่องละหมาดนี่อันดับเมื่อละหมาดแล้วการตออัตต่ออัลลอฮ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ลูกมาสอนลูกของท่านว่ามุดเป็นมะรูฟปัญหาในมุงกันจงสั่งใช้คนในให้ทำความดีนะลูกจงทำงานดะว่านะจงทำงานศาสนายับยั้งคนในทำความชั่วห้ามเด็ดขาดนี่คือสองอย่างที่หลักที่ผมจะเอาอันดับแรกเรื่องละหมาดเรื่องชีริกเรื่องเตาฮีดผลนี้ความผูกพันระหว่างเรากับอัลลอฮ์อิตโตกับตัวเองเราละหมาดดีเตาฮีดแน่นฮัตตุกิตโตกับอัลลอฮ์ตะอาลาแต่เมื่อเราดีกับอัลลอฮ์แล้วมุมินอิสลามไม่ต้องการคนอย่างนั้นอย่างเดียวเงาเกี่ยวกับขนมว่าอัตติเราจูกูเราละหมาดคนเดียวเพื่อนบ้านเราไม่เคยสนใจพี่น้องไม่เคยทำงานศาสนาไม่เคยด่าว่าคนแบบนี้เขาไม่เรียกมุมินเขาบอกเอาลักษณะนิสัยของพระมาใช้พระอย่าอาบิดสังเกตแต่ละว่าก็ตักปวดแต่พี่มุมินไม่ได้พี่น้องเมื่อละหมาดตัวเองสมบูรณ์แล้ววะมุดเป็นมะรูฟวันหาในมุงกันต้องทำงานด่าว่าด้วยต้องทำการเผยแผ่อิสลามลูกของท่านต้องเป็นมุตตะกีนท่านต้องจะได้ตักว่าแล้วต้องเป็นคนที่ประเภทมุสลิมคอยซ่อมแซมสังคมที่สึกหรอด้วยนะครับฉะนั้นการต่ออัดแบบนี้ต้องสอนลูกกันอาจารย์anak kita kita akui hari ni kena murid anak tak semaya mokok kena baikkan kena mata merah hatiลูกทำเงินหาย100นี่แหละ100 ngepek 2-3 hari itu ngepek tapi anak tak maya ni tak besok murid kapur gitu bahasa dia weru bahasa dia budak bahasa dia laku Hatu kenapa ingatต้องระวังนะพี่น้องฉันนั่นนี่นะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้อิบนุอับบาสต่ออัตต่ออัลลอฮ์มั่นคงในอัลลอฮ์แล้วเมื่อไรที่มุมินต่ออัตต่ออัลลอฮ์อิห์ฟาซิลลาห์อิห์ฟาซิลลาห์ตะจิดฮุเจ้าจะพบกับอัลลอฮ์นั้นตุญาฮิอยู่ต่อหน้าเจ้าหมายความว่าเมื่อคนหนึ่งต่ออัตต่ออัลลอฮ์เชื่อฟังอัลลอฮ์จะคอยปกป้องช่วยเหลือเขาตลอดเวลาต่อselesai anak kita dok ke mana kalau dia taat tu kalau dia cukup kalau dia soleh Allah jaga dia sendiri
อัลลอฮ์จะรักษาลูกเราดีกว่าคนอย่างเรารักษาลูกอีกแล้วเมื่อลูกรู้สึกว่าอัลลอฮ์รักษาพี่น้องลูกของท่านจะไม่มีคำว่าตกระกำลำบากแน่นอนเพราะคนที่ช่วยเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นลูกของเราพี่น้องซื้อไปตัวเองกันซื้อในที่นี้ท่านต้องเริ่มก่อนคนเป็นพ่อและคนเป็นแม่เมื่อท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซรอยมอฮุลลอฮ์ได้บอกครั้งหนึ่งพี่น้องอุมัรนี่อัลลอฮ์คอลิฟะห์ประตูสุสานกันเลยคอลิฟะห์แต่ยากจนพี่น้องละไม่สนเลยคอลิฟะห์แต่ยากจนวินาทีสุดท้ายจะเสียชีวิตคนไปบอกว่าอุมัรท่านนี่ไม่มีอะไรเลยสมบัติมรดกฮาริตอนวิกอันนั้นอันดอกกาโบนี่ไม่มีเลยลูกของท่านจะอยู่อย่างลำบากอุมัรพูดไปคำเดียวพี่น้องบอกว่าถ้าวันนี้ลูกของฉันซอเลห์ลูกของฉันเป็นคนดีต่ออัลลอฮ์ถึงวันนี้ฉันตายไปโดยไม่มีมรดกอัลลอฮ์ก็จะดูแลลูกของฉันเองแต่ถ้าลูกของฉันเป็นคนชั่วลูกของฉันไม่ต่ออาต่ออัลลอฮ์ถ้าฉันทิ้งมรดกให้เขาก็เหมือนฉันไปช่วยลูกในการฝ่าฝืนอัลลอฮ์นั่นเองฉะนั้นไม่ต้องกลัวพี่น้องสิ่งเดียวที่พ่อแม่จะทิ้งให้ลูกมีค่ายิ่งกว่ารถเบนซ์นั่นคืออิลมูอักามูความรู้ศาสนายกเกียรติมนุษย์ขึ้นด้วยความรู้ศาสนายิ่งมีอิสลามในตัวลูกของท่านยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้แก่ท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุแล้วมีอีกท่านนบีบอกว่าวะอัลลัมจงรู้นะเด็กเอ๋ยอันนัลอุมมะหากแม้ว่าประชาชาตินี้ทั้งหมดเนี่ยเราอิจตามะอะลาอัยยันฟะอุกะบิชัยถ้าเขาจะรวมตัวกันให้ประโยชน์ช่วยเหลืออะไรแก่เจ้าลัมยันฟะอุกะเขาจะไม่สามารถให้ประโยชน์ใดๆกับเจ้าเลยอิลลาบิชัยมากัดเอาบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอิลลาบิชัยมากัดกะตะบะฮุลลอฮุลัยนอกจากสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดให้กับเจ้าแล้วเท่านั้นท่านนบีอาจารย์ว่าพวกอิบนุอับบาสแบบนี้สอนทำไมอย่างนั้นพี่น้องถ้าเขาจะรวมตัวกันช่วยเหลือเจ้าเขาจะช่วยเหลืออะไรเจ้าไม่ได้นอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดแล้วเท่านั้นและในต่อมาถ้าเขาจะรวมตัวกันอายะดุรุกะจะทำอันตรายต่อเจ้าลัมยะดุรุกะอิลลาบิชัยอินกัดกะตะบัลลอฮุลัยจะทำอันตรายกับเจ้าเขาก็จะทำไม่ได้นอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดแล้วเท่านั้นนี่คือสอนเตาฮีดอีกชั้นหนึ่งให้กับเด็กคนหนึ่งพี่น้องวิริยะเกณฑ์ให้มั่นใจบอกว่าผู้ที่ให้เป็นและให้ตายได้ไม่มีมักลุกคนใดนอกจากอัลลอฮ์ฮัจญะอัลลอฮ์กิตาวิบลาลิสอนลูกให้มีสิฟัตความกล้าชะญาอะห์พี่น้องนี่คือสิฟัตคุณลักษณะของซอฮาบะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องจำสงครามครั้งหนึ่งได้ไหมในสงครามคอยบัตนะพี่น้องท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนำทัพไปก่อนจะมุบารอซะห์เขาเรียกออกมาประลองกันทางยิวพี่น้องออกมานะครับกล่าวคำกรอะไรต่างๆนานาว่าเป็นวีรบุรุษของคอยบัตพี่น้องไซยิดนะอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุออกไปจะประลองด้วยพูดคำหนึ่งพี่น้องชี้ให้เห็นความกล้าหาญของท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนัลลซีซัมมัตนีอุมมีไฮดะร์ฉันคือคนที่แม่ของฉันเรียกฉันว่าสิงโตdia kata aku ni mak aku panggil aku bukan orang panggil aku singo จะบอกว่าความกล้าของซอฮาบะห์มีฉะนั้นเพราะอะไรเพราะรู้ว่าไม่มีใครให้ประโยชน์และให้โทษได้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอุซามะห์บินลาดินพี่น้องกล่าวครั้งหนึ่งอันยาซิเราะห์เคยสัมภาษณ์ท่านนะครับก่อนเมื่อรบตอนอเมริกันรบอัฟกานิสถานใหม่ๆเข้าสัมภาษณ์เชคอุซามะห์บินลาดินเชคอุซามะห์บินลาดินยกหะดีษนี้บทนี้เช่นกันรูฟิอัติลอักลามวะจัฟติสซุฮุฟอเมริกาจะร่วมกับพันธมิตรถล่มอัฟกานิสถานถล่มพวกเรายังไงก็แล้วแต่ไม่กลัวเพราะรูฟิอัติลอักลามวะจัฟติสซุฮุฟทั้งหมดถูกกำหนดไปแล้วนี่คือเตาฮีดชัดเจนเมื่อชัดเจนอย่างนี้เขาจะไม่กลัวใครนอกจากอัลลอฮ์เพียงอย่างเดียวฉะนั้นวันนี้นะครับพี่น้องสาเหตุที่เกิดขึ้นในสังคมปัญหาเยอะๆงานฮาลาลเอาภาพโป๊นักร้องโป๊มาแสดงนะพี่น้องนะอูซุบิลละถ้ามันเกิดที่อีสานแล้วก็ไม่มีใครเดือดร้อนหรอกครับปัตตานีพี่น้องแต่ป้าkan justนี่kan just tanding dulu dengan nih gegenปัตตานีพี่น้องบางคนบอกดารุสสลามเอาละครับดารุสอะไรก็แล้วแต่ท่านสำคัญชื่อนั้นไม่สำคัญชื่อนั้นยังไงก็ได้แต่ปัญหาเนื้อในมันเป็นอย่างนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นแต่อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องเรารักไปแล้วน่าจะยก
ผู้นำที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มุสลิมในบ้านนี่มีไหมอันเดอร์แล้วทำไมปล่อยให้มัสยิดเกิดนี่แหละครับกลัวมักลุกอื่นจากอัลลอฮ์ความน่าเกรงขามของอิสลามมุสลิมก็เลยไม่มีในปัจจุบันผู้นำบางคนนี้นะครับพี่น้องได้ยินกับหูผมเองนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกขออัลลอฮ์ฮิดายัดด้วยเนื่องจากอะกีดะห์ที่ไม่ชัดเจนถูกปลูกฝังมาอย่างผิดๆเอเกะบาตูเอเกะโตโกเลยชักพระครับพี่น้องนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกชักเขาเรียกชักพระใช่ไหมดึงเป็นประธานเป็นหัวหน้าเขาอยู่ตำแหน่งผู้นำต้องเปิดพิธีต้องอะไรต่างๆก็บอกเนี่ยเอเกะบาตูเนี่ยก็ดึงหินอย่าไปเนี่ยพระดึงหินอ๋อแต่อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญูนถ้าผู้นำจุดยืนหน่อมแนมอย่างนี้แล้วก็พี่น้องมัสยิดยังอีกเยอะเยาวชนต้องเหนื่อยอีกเยอะผมถึงบอกผมไม่เคยคาดหวังอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่เลยจริงๆใครจะว่าผมเด็กก้าวร้าวก็เรื่องของท่านฉันไม่เคยหวังเลยจริงๆกับเด็กผู้เยาว์ไปทั้งหมดจะหวังอย่างเดียวคนที่จะเปลี่ยนได้คือชาวบ้านเยาวชนอย่างเดียวนะครับฉะนั้นฝังเตาฮีดของลูกให้ชัดเจนนะพี่น้องนะครับในเรื่องของอย่าให้กลัวสิ่งอื่นสิ่งใดนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อนั้นแล้วลูกของท่านจะเป็นลูกที่ซอเลห์ไม่ใช่เฉพาะซอเลห์กับท่านเขาจะไม่กลัวทั้งหมดและเขาจะกล้าทำทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้กับเขานะครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังบอกอิบนุอับบาสอีกนะครับมีในริวายะห์อื่นจากท่านอิหม่ามติรมิซีอีกตะอัรรฟอิลัลลอฮิฟิรรอฆายะริบกะฟิชิดดะห์เจ้าจงทำความรู้จักกับอัลลอฮ์นะในยามที่ลูกในยามที่เจ้าสุขสบายแล้วเมื่อนั้นวันใดที่เจ้าลำบากอัลลอฮ์ก็จะรู้จักเจ้าHajjah jangan video aku Allah Ta'ala jangan lupa Allah Ta'ala มนุษย์ส่วนใหญ่จะลืมอัลลอฮ์เวลาสบายจะนึกถึงอัลลอฮ์เวลาลำบากฉะนั้นพี่น้อง3จังหวัดภาคใต้จงกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ที่ขี้ยางถูกลงฮอกระมุกอัลฮัมดุลิลลาห์นี่แหละครับฮิกมะห์อย่างหนึ่งให้คุณได้สำนึกได้แล้วตอนยางแพงเนี่ยเคยซะดะกอฮ์บ้างไหมตอนยางแพงๆกิโลละ100เนี่ยได้มาเนี่ยมันคิดจะถอยฟอร์จูเนอร์อย่างเดียวไม่เคยคิดจะไปถึงเด็กกำพร้าเด็กยาเตมคนยากจนคนไม่ถึงเลยถึงแต่ไอพิธาอย่างเดียวถึงไอแบงอย่างเดียวถึงธนาคารอย่างเดียวผ่อนรถปีโนสระเกตเตอร์เมื่อเป็นอย่างนั้นอัลลอฮ์จึงดึงสติท่านให้ยางถูกวิกระมัวให้ยางลงนี่พี่น้องนี่แหละครับฮิกมะห์สอนคนได้อย่างดีถ้าคิดไม่ออกอีกแล้วก็มึงเตรียมเถอะครับขี้ยางกิโลละบาทKenapa kalau tak khabar lagi ning sabar masuk sahabat itulah จงนึกถึงอัลลอฮ์ในยามที่ท่านสบายอย่าลืมอัลลอฮ์สอนลูกไปเลยพี่น้องวันนี้ลูกจะสบายลูกจะลำบากอย่าลืมอัลลอฮ์เด็กจะไม่ลืมอัลลอฮ์ได้ยังไงพี่น้องฮัจญะอันนกบิฮัจญะอันนกkita berdoa dengan Tuhan semua สอนลูกให้ดุอาต่ออัลลอฮ์ตลอดเวลาพี่น้องผมพูดไปหลายครั้งนะครับอยากให้อามันจริงๆมีพ่อแม่คนไหนทำอย่างนี้ได้บ้างนะมาขอตังค์พ่อขอตังค์อายอมิโตะด้วยขอตังค์เราพ่อแม่ส่วนใหญ่ก็ชักตังค์ในกระเป๋าแล้วก็ยื่นให้เลยมีพ่อแม่คนไหนบ้างเวลาขอตังค์ลูกมาขอตังค์บอกกับลูกก่อนจะมาขอกับอาบ้าอาบีนะลูกขอกับอัลลอฮ์ก่อน sebelum nak minta ayah ni minta dengan Tuhan dulu ya Allah nak duit lepas pun tak pun ya Allah tengok dah itu ni tayar bocor mana ingat sayaรถน้ำมันหมดกลางทางนี่สิ่งแรกที่คิดถึงคือเพื่อนพี่น้องไม่ได้นึกถึงอัลลอฮ์เลยยางรั่วที่ไหนอันดับแรกคิดถึงคือมักลุกไม่ได้นึกถึงคอเล็กเลยพี่น้องนี่คืออากีดะห์ที่สกปรกแบบเราแบบผมด้วยต้องเปลี่ยนแปลงต้องอิสลามkita sendiriสอนลูกวิการตรงกับตัวเองสมมุติมีถ้าลูกท่านดูอากับอัลลอฮ์แบบนี้ตลอดนะพี่น้องมีคนขับแท็กซี่นะผมเคยบอกพี่น้องที่นี่ไม่แน่ใจนะประทับใจวันนี้คนขับแท็กซี่คนชนนะพี่น้องเอาไปสดๆแล้วปากกดอัลลอฮ์เขาบอกผมร้องไห้พี่น้องคืนนั้นตื่นมาผัวเมียสองผัวเมียตื่นมาเห็นลูกร้องไห้กันสองผัวเมียพี่น้องผมบอกร้องทำไมล่ะบังก็บอกลูกนั่งขอดุอากับอัลลอฮ์อย่าอัลลอฮ์หิวนมอย่าอัลลอฮ์หิวนมเพราะอะไรทำไมถึงงั้นเขาบอกว่าผมเนี่ยนะกับภรรยาสอนลูกตลอดเวลาลูกจะเอาอะไรลูกขอกับอัลลอฮ์ลูกจะเอาอะไรลูกขอกับอัลลอฮ์สอนเด็กเล็กๆจนกระทั่งการดุอาเข้าไปในหัวใจของเด็กคนนี้
แล้วเชื่ออินชาอัลลอฮ์เด็กคนนี้ถ้าผูกมัดกับดุอาอย่างนี้ตลอดเวลาเขาจะไม่ลืมอัลลอฮ์ตลอดกาลนะครับฉะนั้นผมมีเวลาประมาณถึง3 ทุ่มใช่ไหมครับ3 ทุ่มครึ่งอะไรนะลาฮาวลาวะลากุวะตะผมก็เร่งสรุปเราเข้าใจว่า3 ทุ่มนะครับฉะนั้นนี่นะครับลูกถ้าอยู่กับอัลลอฮ์ตลอดเวลาเขาจะไม่ลืมอัลลอฮ์ตลอดกาลแล้วพ่อแม่นะครับอีกอย่างหนึ่งที่จะสอนให้ลูกแบบฉบับอิสลามที่งดงามที่สุดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกในหะดีษบทหนึ่งที่เราหะดีษนี้ถ้าท่านเห็นถ้าท่านได้ยินkalau kita dengar ni kira buku ahkam hukum semata kita ni sallu kama ra'aitumuni usalliท่านทั้งหลายจงละหมาดเหมือนกับที่ท่านเห็นฉันละหมาดตูอ๋อครับอีก15 นาทีแล้วก็เราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะจริงๆผมไม่กล้าตอบนะตอนหน้าอาจารย์โกฟูผมให้เกรงใจนะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องไปบรรยายที่แถวครับผมแถวเทพพาแต่ไปโรงเรียนพอดีอุสตาดที่เราเคยเรียนกับท่านด้วยสอนอยู่ที่นั่นเป็นบริหารที่นั่นช่วงตอบคำถามเด็กถามนะครับผมขออัพนะครับถามอุสตาดผมแล้วกันsaya tak gamuk บางทีเรารู้สึกให้เกียรติเพราะความรู้เราก็เรียนจากท่านnampak tu sedap-sedap dapat dia tu nampakไปอาชีวานุอิมามอัมมัดบินฮัมบันนะครับเริ่มสอนจริงๆศาสนานะฮะอุมัรตุ40อายุ40เพิ่งเริ่มสอนเขาบอกทำไมอิมามอัมมัดบินฮัมบันบางรายงานนะบอกทำไมสอนอย่างนั้นเขาบอกว่าหนึ่งในนั้นบรรดาคณาจารย์ของอิมามอัมมัดยังมีชีวิตอยู่ท่านอิมามอัมมัดจึงไม่กล้าที่จะขึ้นสอนเทียบเคียงอาจารย์ท่านtu hormat ilmu tak terkira dah tu และอีกอย่างอิมามอัมมัดบอกว่าอยากในบางรายงานบอกต้องการเริ่มทำอิสลามอายุเท่ากับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮุอัลลัมแต่เพียงแค่นี้ถ้าเขาตามเสียขออนุญาตในบางอันนะครับอินชาอัลลอฮ์และอินชาอัลลอฮ์ที่มองอะไรเนี่ยกิตเปลี่ยนข้อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับประการนี้ตัวเล่นเขียนขึ้นมาใช่ไหมครับพี่น้องนะเขียนนะครับมีประมาณ3 ทุ่ม 15 นาทีกิตเปลี่ยนจนถึง15 นาทีก็3 ทุ่มครึ่งกิต15 นาทีหลังนะครับแลกเปลี่ยนฉะนั้นนะครับผมบอกว่าหะดีษบทนี้บอกซัลลูกะมารออัยตุมูนีอุซัลลิจงละหมาดเหมือนที่ท่านเห็นฉันละหมาดนบีระยะเปเซนี่บอกซอฮาบะห์วิสมัยสุปกะพวกมึงnampakอุสมัยถ้าคิดอีกแบบหนึ่งนอกจากคิดเรื่องหุกกลมนะนอกจากคิดเรื่องการละหมาดหุกกลมสุนนะในการละหมาดคิดอีกอย่างหนึ่งท่านนบีสอนซอฮาบะห์ด้วยกับอามาและด้วยพฤติกรรมของท่านเองท่านนบีไม่บอกจงละหมาดเหมือนที่ฉันบอกท่านนะท่านจงละหมาดเหมือนที่ท่านสอนเหมือนที่ฉันสอนท่านไม่ได้บอกอย่างนั้นท่านจงละหมาดเหมือนที่ท่านเห็นฉันละหมาดแสดงว่าอุสวะตุนฮะซะนะห์แบบอย่างที่ดีนี่แหละครับที่จะสอนลูกได้เป็นอย่างดีพ่อแม่ถ้าอยากให้ลูกเป็นคนดีพ่ออยากให้ลูกขยันไปมัสยิดพ่อต้องขยันไปมัสยิดแม่ถ้าอยากให้ลูกติดกะได้ดาวะอยากให้ลูกติดผ้าดาวะผ้าคลุมผมแม่ต้องติดผ้าคลุมผมแม่อย่าทำตัวนะครับพี่น้องdakwah wajib cepok mari dengar ceramah biar mari dengar agama maka banyai saya dakwah เวลาไปซื้อปลาใส่debu apa tu beli ikan pakai debu biar mari dengar ceramah jadi kira tukang pepakar tengok pula itai lagi ni ngapa kena boleh เห็นไหมท่าเห็นไหมพอเราซื้อปลาใส่debuพี่น้องพอdebu tu muncul lagi debu lagi menกระจงโอพี่น้องอาหรับมาออกดาวบ้านเรานะพี่น้องตกใจอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ตกใจพี่น้องทำไมบอกกระจุกโอ้อะไรนี่ไอ้ออดว่าแถวหมู่บ้านใจทะเลน่ะกับปดปีลาวสิพอจะมาว่าจุปกันแค่ตัวใส่แบบนี้คนซาอุดีตกใจพี่น้อง3 จังหวัดทั้งซาอุดีเวอร์ได้พี่น้องเขาบอกว่าแบบอย่างนี้สำคัญมากกว่าคำสอนแม่ไม่ต้องไปสอนลูกเยอะมึงpakai awal lah hijab kena pakai jangan tu kena tutup aurat แม่ต้องpakai tangan sikat tu baik rumah ลูกไม่กระแสไม่มีผลใดๆเลยกับคำสอนของแม่วันนี้เด็กที่มันแต่งหน้าแต่งตาไม่หายเลิกไม่ได้นะครับพี่น้องไม่ใช่อะไรหรอกครับพ่อแม่เขาสนับสนุนด้วยบางอย่างเด็กบางคนบอกแม่ซื้อให้พี่น้องแล้วพอแม่ซื้อให้แล้วครูอย่างเราจะไปทำอะไรกับมันได้ตีมันพอได้ทะเลาะกับแม่นะครับพี่น้องฉะนั้นนี่คือตัวอย่างที่เราต้องการสังคมเราต้องการตัวอย่างความรู้ไม่ต้องห่วงมันหนุนเลยนี่เต็มไปหมด
ความรู้พี่น้องจบชริอะห์อุซูลุดดีนนี่เยอะนะครับเยอะนะครับพี่น้องหนังสือศาสนาตอนนี้ไม่ต้องเสียตังค์เป็นแสนแล้วพี่น้องโหลดในมักตะบะชามินามันออกหมดเลยในมักตะบะวักฟีอะมันออกหมดเลยจะเอากิตาบอะไรมีหมดแต่ปัญหาmasalah ini ilmu tak ada masalah tapi orang nak jadi uswatun hasanah tu tak ada manaคนเป็นแบบอย่างที่ซอเลห์นี่ไม่ค่อยมีเมื่อแบบอย่างไม่มีความรู้จึงอยู่แค่ในตำราเมื่อความรู้อยู่ในแค่ตำราความรู้จึงอยู่ในตู้และไม่ถูกออกมาปฏิบัตินะครับฉะนั้นวันนี้เด็กเขาไม่มีเวลาเขาไม่รู้จักตัฟซีรมุดะอิตะกันนาอิบนุกะซีรเด็กไม่รู้จักอิบนุตัยมียะห์พี่น้องเขาไม่รู้จักเด็กเล็กๆอัลลอฮ์5 tahun kenapa dia bosu ayah terus di kenapa dia ayah terus di kenapa dia kamu maku เด็กเขารู้จัก2 คนนี่แหละครับที่สำคัญที่สุดพ่อกับแม่เขาเราบรรยายไปยกอิบนุกะซีรอิบนุตัยมียะห์เชคนั้นอันนู้นนี่มึนครับเด็กกลับไปนะเวลาฟังเราเขาซึ้งไปน้องอัลลอฮ์เหมือนอยากจะเห็นเลยอิบนุตัยมียะห์ตัวจริงเป็นยังไงกลับไปบ้านเจออิบนุตัยมียะห์พี่น้องนี่อิบนุหนึ่งเจอพ่อเจอแม่อยู่อีกแบบคนละคอนเซ็ปต์แบบอิบนุตัยมียะห์ผมถามหน่อยเด็กจะสิทธิ์ต่ออิบนุตัยมียะห์หรือสิทธิ์ต่อพ่อเขาอิบนุตัยมียะห์จับต้องไม่ได้แต่พ่อนี่ทั้งจับทั้งขอทั้งจูบทั้งกอดได้หมดนี่แหละครับไอดอลของลูกฉะนั้นผมถึงบอกว่าคนที่จะเป็นไอดอลของลูกจริงๆกันนะคือพ่อกับแม่เขาบางคนมาบอกผมอัลลอฮ์อาจารย์อุสตาซบางคนเรียกบาโบปอตูอาจารย์นี่เป็นไอดอลผมเลยโอ้โหน่าจะภูมิใจนะผมไอดอลผมเลยถ้าคนมาพูดว่าท่านคือไอดอลผมถ้าคนที่พูดไอคนนั้นพูดผมก็ดีใจอยู่นะแต่ไม่แสดงออกมันมาพูดแล้วก็ดีใจแต่แล้วไม่แสดงออกตุ๊บแลปีก็เลยเกจไว้ตีโนอะไรเงี้ยตัวเองแต่พี่คนชาวบ้านมาพูดกับผมแบบนั้นนะยังไม่พอใจเท่ากับฮามาสลูกชายผมมาพูดกับผมอย่างนั้นถ้าฮามาสลูกผมตั้งชื่อฮามาสเลยใครจะบอกตั้งชื่อพวกบอกกันนะไม่ได้ช่างมันเนี่ยถ้าลูกผมมาบอกผมอับดีคือไอดอลของผมตอนนั้นผมภูมิใจเลยว่ายิ้มไป3-4 วันเลยครับเพราะภูมิใจที่สุดต่อเมื่อเราได้เป็นแบบอย่างของลูกนั่นคือเป้าหมายปริญญาของพ่อกับแม่ถ้าแม่ผู้หญิงลูกสาวมาบอกท่านอุมมีหนูอยากเป็นเหมือนอุมมีพี่น้องผู้หญิงคนนั้นแม่คนนั้นภูมิใจได้เลยว่าท่านคือสุดยอดของคนเป็นแม่ท่านคือสุดยอดชนิดที่ว่าให้เด็กที่ไร้เดียงสาคนหนึ่งอยากเป็นเหมือนท่านอันนั้นเลยครับหายากฉะนั้นมันมีนะครับตอนนี้มันอยากเป็นฉะนั้นอยากเป็นแบบนี้ท่านต้องเป็นแม่ที่ซอเลฮะให้ได้เป็นแม่ที่อยู่ในหลักการให้ได้อยากให้ลูกเป็นยังไงท่านตีบล็อกไปอย่างนั้นเลยฉะนั้นบางคนก็บอกว่าการแต่งงานใครยังไม่แต่งงานในที่นี้นะครับพี่น้องคิดให้ดีก่อนแต่งท่านแต่งงานไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายตะเกียรตีโนยาเตชุกโกลากุอยากให้ลูกท่านถ้าอยากให้ลูกท่านเป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้ก็เลือกเขาเป็นภรรยา Kalau nak pi anak kita suka orang jatuh ni ambil dia waktu lelaki kita. ชอบเดทแนวสปีดเรียกเขามาเป็นสามีถ้าชอบแนวรัดรูปแนวรัดรูปแนวดาราเอาเลือกผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาสบายมากไม่มีปัญหาทุกอย่างง่ายๆพี่น้องอินนามันหันมาดูเป็นเนียดอามันอยู่ที่เนียดยังไงหันยังไงได้อย่างนั้นบางคนทุ่มเทกับลูกพี่น้องอุสฮอกับอันนอกอาดุนโยพยายามกับลูกในเรื่องดุนยาไม่พยายามอาเคราะห์เลยพี่น้องพ่อแม่บางคนเกิดนะครับภูมิใจอันนอกกุนิจูรุสมุลาลูกฉันนี่อยู่กูจริงๆทำไมส่งลูกให้แม่ส่งเงินให้แม่ทุกเดือนเลยส่งเงินแต่งงานตุผมบอกตัวบางว่าdia hatta duit hari Masya Allah kecek ambil dua palo di kampung itu suk kecek ambil 3 kilo 3 กิโลหมู่บ้านจากหัวหมู่บ้านท้ายหมู่บ้านชมลูกกันไปน้องลูกส่งเงินมาตลอดเลยแล้วปัจจุบันน้องเว้ยนี่เดี๋ยวกิจบริษัทญี่ปุ่นมาเปิดบักก่อนอยู่บริษัทญี่ปุ่นกรุงเทพนะaku ni tak letes ke habuk lah ไม่เหนื่อยเลยแม้แต่นิดเดียวเห็นหนูhari yang ngaji mohokไปkampung kita aja itu yang ngaji mohok buat apa mohok dulu kalau dia mohok takut aku hatta lah
ngaji fisik dia nak ngaji fisik aku hantar, nak ngaji hajai tiup hajai 10 วัน aku hantar juga อยากจะให้ลูกมีการมีงานที่ดีวันนี้ได้แล้วครับพี่น้องแม่ต้องการอย่างนั้นได้เลยayo anak klik lagi mi ning nantu Rumah masyarakatผ้าด่าว่าก็ไม่ใส่พี่น้องอยู่กรุงเทพทำมิสาแหละล่ะอยู่บริษัทญี่ปุ่นยังมีส่งเงินให้แม่ตลอดแต่ลูกกลับมาในสภาพไม่มีอิสลามเหลือเลยในชีวิตการดำเนินชีวิตลำบากไม่ต้องถามพี่น้องฮิญาบหมดผมแดงกางเกงฟิตเรียบร้อยครับกลับมาเจอแม่อย่างนั้นเพราะอะไรสิ่งหนึ่งที่ผิดร่วมกันสร้างสิ่งชั่วนี้ขึ้นคือพ่อกับแม่เองนะจำไว้ทำไมลูกเป็นอย่างนั้นแม่กับพ่อที่ช่วยกันปั้นให้ลูกเป็นอย่างนี้หนึ่งในสาเหตุนะเพราะท่านนั่นแหละไม่เคยดูแลลูกในเรื่องศาสนาสำหรับคนที่ไม่ดูนะครับคนที่ดูแล้วอะไรแล้วนั่นก็อีกเรื่องแต่พี่บางคนทุ่มทางดุนยาลูกจะเอาอะไรให้ไปเลยไปเรียนฟิสิกส์ไปเรียนไอ้นู่นไปกีฬาตีเงี้ยเป๊ะมาเถอะgituเงี้ยแปะว่าลูกเก็บค่าแต่เรื่องดุนยาเราทุ่มตลอดเพราะต้องการเห็นความสำเร็จของลูกในดุนยาฉะนั้นพ่อแม่ที่ซอเลห์นะพี่น้องดูแลลูกทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ให้เรื่องศาสนากับลูกมากที่สุดsayaเชื่อนะสิ่งที่sayaบอกตอนนี้มรดกดีที่สุดไม่ต้องอยู่ทรัพย์สมบัติอะไรทั้งนั้นนะพี่น้องอิลมูศาสนานี่แหละอีมานนี่แหละความอามันนี่แหละที่จะอยู่กับลูกท่านจนวันตายและก็เตือนลูกๆนะครับทั้งหมดนะที่อยู่ในที่นี้ที่เป็นลูกตะกี้ทุวัวกมุดจะแก่หรือหนุ่มไม่สนนะครับพี่น้องสาวหรือแก่ถือว่าถ้ายังเป็นลูกอยู่วันนี้ขอฝากอีกด้วยนะครับพี่น้องในช่วงท้ายก่อนจะเข้าช่วงแรกเปลี่ยนความคิดเห็นนะเราเป็นลูกนะพี่น้องบางครั้งลูกทุกวันนี้นะครับผมเคยบรรยายไปที่เป็นพี่น้องวันนี้ไม่ทราบมีเด็กเล็กๆมาด้วยไหมพ่อแม่ต้องอยู่ข้างๆจับดีๆนะครับพี่น้องอธิบายไปวันนั้นบรรยายใช้คำลึกเกินไปผมเด็กกลับไปเป็นเรื่องเลยคนนี้ ทำไมครับมาฟังบรรยายผมครั้งแรกเด็กคนนั้นมากับคุณพ่อคุณแม่กลับไปบ้านคุณพ่อคุณแม่ถามฟังตาบักลี่บรรยายได้อะไรบ้างลูกวันนี้ได้พ่อได้อะไรพ่อแม่ยังไงก็เตะลูกไม่ได้ แล้วก็แต่ลูกเตะพ่อแม่ได้ผมพูดอย่างนั้นsaya kecek dia semua mopok dia tak ada kepak anak dia tapi anak dia sepak boleh lah kalau orang tua ni faham dek je faham pasal tu kelik tak sepak itu wujud sekat dia จะบอกว่าวันนี้นะลูกๆนะครับพี่น้องวันนี้เราทำดีกับมนุษย์หลายคนนะผมทุเรศจริงๆนะพี่น้องวันแม่บางครั้งเนี่ยอัลลอฮ์ไปบรรยายบางโรงเรียนกอดแม่กอดครูสลามร้องไห้เลยวันนั้นแม่ที่ทุเรศไม่ใช่อะไรพี่น้องมาอ่านเลยผมบอกถ้ามึงดีอย่างนี้ทุกวันแล้วก็กูไม่เหนื่อยนะแต่ถ้ามึงjuga kan semua tak letih dah kau takkan ngepek ronte ni tak patuh dah lah tapi ni มาร้องไห้มากอดมาจูบมันแม่มันครูผมบอกถ้าคิดทำอย่างนี้มึงไม่ต้องทำดีกว่านี่เขาได้แบบนิฟากพี่น้องรักครูแบบไฟลามทุ่งนะเขาเรียกนะเวลาไฟมันขึ้นมันฮูบอสตาไงนะครับฉะนั้นผมถึงไม่เห็นด้วยทำอย่างนั้นนะรักครูแล้วก็ทำให้ทุกวันฉะนั้นคนเป็นลูกวันนี้นะเราทำดีกับคนทุกคนพี่น้องแต่อย่าลืมสำคัญที่สุดนะครับบรรดาลูกคือพ่อกับแม่ของท่านไม่ว่าพ่อกับแม่ท่านจะเป็นคนยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าเขาจะเลี้ยงดูท่านหรือไม่เลี้ยงดูก็ตามไม่เขาจะดีหรือจะเลวกับท่านแต่ถ้าเขายังเป็นพ่อกับแม่ท่านอยู่ท่านวาญิบต้องทำดีกับเขามีคนหนึ่งพี่น้องนี่เกิดเหตุการณ์จริงนะครับไม่ใช่มุสลิมนะแต่เป็นคำพูดที่แทงใจมุสลิมอย่างพวกเราอย่างนั้นมันแทงผมแล้วหนึ่งคนลูกแม่เขาเถียงกันพี่น้องทะเลาะกันแม่กับลูกฟ้าหลงมอกงานหนเถียงกันอย่างเถียงกันรุนแรงมากพี่น้องทะเลาะบ้าหลงบ้าแกจะเถียงโต้เถียงกับแม่สุดท้ายแม่ขึ้นข้างบนลูกลงข้างล่างพ่อกับพี่น้องพ่อนี่เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งในบ้านที่ไม่ค่อยพูดมากแต่ถ้าพูดดีพี่น้องจุกนะครับฉะนั้นพ่อไปหาลูกพี่น้องไม่น่าเชื่อว่าพ่ออย่างนั้นจะพูดได้จริงๆถ้าเป็นเราไปบอกให้มันต้องมาอ่านล่าแม่ตู้หรือไม่อย่างนั้นเราก็ไม่สนใจอ่านหนังสือพิมพ์อินเตอร์ของเราไปเรื่อยไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับอินชาอะไรมันจะทะเลาะกับแม่กับลูกเราไม่เกี่ยวนั่นก็มีเหมือนกันพ่อประเภทนั้น
จะได้พิเศษได้ผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปหาลูกพี่น้องนี่จริงนะครับบอกว่าลองขึ้นไปดูข้างบนที่ลูกนะสุตรานาตัดลองขึ้นไปข้างบนแป๊บนึงแล้วลองดูว่าคนข้างบนเนี่ยใช่แม่เราป่ะถ้าใช่ก็ขอโทษเขาซะjadi cakap tu ya cara naik tengok mung balas saat ni tu mung gedor kalau mung maaf lah dia ฉะนั้นลูกพูดแค่นั้นครับพี่น้องลูกเข้าไปขอโทษแม่ได้ฉะนั้นผมทุกคนนะคนเป็นลูกนะยังไงก็แล้วแต่อย่าในเพราะบางคนมีมาถามผมพ่อแม่ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่บางคนเขียนมาถามแม่เกลียดบอกอย่างนั้นเลยนะครับแม่เกลียดเราผมบอกว่าถ้าแม่เกลียดมึงตายตั้งแต่วันแรกแล้วจริงๆเลยก็เจ็บมันต่อไปตัวเราดิแต่ลูกหมอกเป็นจี้กับมึงไม่พูดดูแล้วหัวด้วยการเจ็บไปก็ว่าดูว่ากับเราดาวนี่20 ปีจะเลี้ยงมาทำไมเหนื่อยเวลาลูกไข้นี่เจ็บปวดมากครับพี่น้องแม่นะพ่อไม่เกี่ยวเดี๋ยวก่อนแม่นะครับแม่นะสุดยอดของความรักผมบอกว่าลูกวันนี้คนไหนในเราคุณพ่อแม่ได้ลูกคนนั้นอัปยศที่สุดพี่น้องแล้วผมบอกวันนี้เราเคยได้ชาดาใช่ไหมใบปริญญาหรือใบอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ภูมิใจที่สุดในใบปริญญาไม่ใช่ใบปริญญานะพี่น้องใบปริญญาเปล่าเด้อวันนี้แกเกสต้าใบปริญญาสิ่งที่ทำให้ปริญญานี้มีค่าเมื่อใดที่ปริญญานั้นถูกปั๊มไปด้วยโมโหของมหาวิทยาลัยนั้นปั๊มตานะพี่น้องปั๊มตาอย่ากันจบโมโหปั๊มตามหาวิทยาลัยนั้นแสดงว่านี่แหละครับตราตรงนี้แหละที่เชิดชูความภูมิใจของเราที่อยู่ที่ชาดาเราผมบอกว่าตราตรงนี้ท่านภูมิใจแค่นี้นะไอ้ตราที่ประทับบนกระดาษปั๊มน้ำมึกไม่กี่10 บาทนะปั๊มไปที่กระดาษท่านภูมิใจแต่พี่น้องรู้หรือไม่ลูกทุกคนมีรอยฝากรักของแม่ที่ปั๊มเอาไว้แล้วไม่เคยเลือนไปเลยจนวันตายพี่น้องรอยรักที่แม่กับพ่อท่านฝากไว้กับตัวท่านและรอยนี้จะไม่มีทางลบแต่ลูกหลายคนไม่เคยคิดถึงรอยนั้นพี่น้องรอยตรงไหนรอยจูบของแม่ที่ตีนของเรารอยจูบของพ่อกับแม่ที่ฝ่าเท้าฝ่าตีนของท่านพ่อแม่ที่จูบลูกที่เท้านะพี่น้องตอนเด็กๆนะไม่ใช่ตอนนี้นะตอนเด็กๆตอนทารกผมเชื่อพี่น้องใครที่เป็นพ่อแม่คนผ่านการจูบตีนลูกมาแล้วทุกคนพ่อแม่จูบลูกที่เท้าที่ฝ่าตีนนะพี่น้องนี่เป็นการแสดงยืนยันความรักที่พ่อกับแม่มีต่อลูกอย่างมากฉะนั้นผมบอกว่าเท้าเล็กๆของเราในอดีตที่พ่อแม่จูบไปรอยปากของพ่อแม่ที่อยู่ที่เท้านั่นแหละครับเครื่องยืนยันบอกว่าแม่กับพ่อท่านรักท่านยิ่งกว่าชีวิตของท่านเองฉะนั้นลูกที่ซอแลพี่น้องนะครับจงทำดีกับพ่อแม่ถึงแม้วันนี้พ่อแม่ของเราบางครั้งจะไม่ได้ล้อมเราด้วยอิสลามก็ตามวันนี้พ่อแม่บางคนไม่ได้ล้อมเราด้วยอิสลามจริงๆครับพี่น้องไม่เป็นสิ่งที่เถียงไม่ได้พ่อแม่บางคนไม่ได้ล้อมลูกด้วยอิสลามแต่วันนี้ลูกที่มาอยู่ในกุรอานนี้เมื่อรู้แล้วว่าอิสลามเป็นไงเอากลับไปล้อมพ่อท่านเอากลับไปล้อมแม่ท่านทำไมครับพี่น้องให้พ้นจากไฟนรกไปได้หน้าที่ลูกนะครับที่เข้าใจอิสลามแล้วกลับไปทำงานกับคุณพ่อคุณแม่ท่านมีผู้หญิงคนหนึ่งพี่น้องละหมาดได้เนื่องจากเสียงอาซานลูกพี่น้องทำไมล่ะน้อยพี่น้องนี่ผู้หญิงคนนี้ไม่ค่อยละหมาดเนี่ยมั่งละหมาดบ้างไม่ละหมาดบ้างจนกระทั่งวันหนึ่งได้คุยกันบอกทำไมถึงคิดละหมาดได้5 เวลาเริ่มยังไงนะครับเขาบอกว่าเขาก็ปกติละหมาดบ้างขี้เกียจก็ไม่ละหมาดนะขยันก็ทำแล้วทำไมถึงเริ่มละหมาดได้5 เวลาเขาบอกว่าวันนั้นนะตอนประมาณซูรีนะครับได้ยินเสียงลูกของเขาอาซานที่มัสยิดdengar suara anak dia bel di masjidได้ยินเสียงลูกอาซานที่มัสยิดพี่น้องผู้หญิงคนนี้รู้สึกว่าทำไมลูกของเขาไปอาซานที่มัสยิดแต่ทำไมเขาถึงไม่ละหมาดแม่นะครับคิดอย่างนั้นได้เอาบัตรตัวกลับมาละหมาดได้พี่น้องนะครับฉะนั้นวันนี้นะลูกที่ซอแลลูกที่ดีนะพี่น้องทำดีที่สุดให้มากที่สุดกับพ่อกับแม่ท่านนะครับและพ่อแม่ก็เหมือนกันในที่นี้กลับไปล้อมลูกด้วยอิสลามสอนเตาฮีดได้ชัดเจนนะครับในเรื่องอะกีดะห์และ2ในเรื่องของการละหมาดจงเน้นหนักกับลูกท่านในเรื่องละหมาด
นะครับและสามสั่งใช้ลูกท่านให้ทำงานศาสนาของอัลลอฮ์เมื่อลูกของท่านอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ไม่ต้องห่วงวันหนึ่งท่านจากโลกนี้ไปอัลลอฮ์จะดูแลลูกของท่านเองอัลลอฮ์จะดูแลลูกของท่านแน่นอนพี่น้องเหมือนจำได้ในสุเราะตุลกะฮฟีเด็กยะตีม2 คนพี่น้องใช่ไหมครับที่ทำไมท่านนบีคิดได้ทำกำแพงให้ตรงสบะตะบอกอัปริใต้ของมันนั้นมีคลังสมบัติของเด็กกำพร้า2 คนนี้ว่าแค่นะอบูฮุมาซอลิฮาอัลลอฮ์บอกพ่อของเด็ก2 คนนี้เป็นคนซอเลห์เมื่อพ่อซอเลห์นักวิชาการบอกว่าเมื่อขนาดพ่อที่ซอเลห์ยังเป็นผลพวงกระแสซาบะกะอันเนาะอัลลอฮ์ตุจาโกอันเนาะดีฉะนั้นวันนี้ทำตัวเองให้ดีพี่น้องประคองลูกให้ดีอยู่ในอิสลามให้มากที่สุดแล้ววันไหนท่านจากเข้าไปอัลลอฮ์จะปกป้องลูกของท่านเองอย่างแน่นอนพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวอีกประมาณ4 นาทีนะครับพี่น้องจะเข้าช่วงแลกเปลี่ยนไม่ทราบอันนี้กระดาษใช่ไหมครับนะถ้ามีก็เดี๋ยวได้ส่งปลาๆนะครับเพื่อไม่กินเวลาจนเกินไปนะครับครับพี่น้องท่านใดที่ต้องการกระดาษนะครับก็ขอให้ยกมือนะครับหรือจะทางสุดก็ได้นะครับระหว่างรอคำถามเนี่ยนะครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับพี่น้องขอดุอาด้วยนะครับพี่น้องเรามุสลิมตอนนี้ถึงแม้จะหยุดยิงไม่หยุดยิงก็แล้วแต่พี่ชายเราเชื่อว่าอันนี้ไม่ใช่สงครามครั้งสุดท้ายมาโนกุลเลยปาเลสไตน์ก็ซะฮามาสเอาใจช่วยตลอดเวลานะครับพี่น้องขอดุอาตลอดผมขอยืนยันนะครับพี่น้องว่ายังไงก็ยืนข้างฮามาสแน่นอนประกาศจุดยืนของส่วนตัวแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใครตามผมหรือไม่ผมก็ไม่จำเป็นต้องตามใครส่วนตัวผมยืนแน่นอนและใครบอกว่าคนยืนข้างฮามาสเป็นอิควานผมก็ขอเป็นคนหนึ่งที่เป็นอิควานแล้วกันนะครับไม่เกี่ยวไม่มีอีกแล้วผมบอกชีวิตโลกเรานี้ใช้ระบบ 3 in 1อินชาอัลลอฮ์ใจอยู่อะไรวิสตาร์3 in 1แรกๆสมมุติใช้3 in 1พี่น้องส่วนตัวผมล่ะสายยอล่ะนะฟังพูดให้คิดเฉยๆใช้ระบบ3 in 1ผมต้องดูในโลกอิสลามตอนนี้ญะมาอะห์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดกับโลกตอนนี้ดูง่ายๆตอนนี้นะทัศนะผมนะมีอยู่3ญะมาอะห์ใหญ่ๆ1ญะมาอะห์อิควานมุสลิมีนชัดเจนอันนี้เราไม่เถียงแน่นอน2ญะมาอะห์ตับลีกแน่นอนโอเคตับลีกเอาว่ามีผลกระแสแล้วเป็นไม่ใช่จำนวนน้อยๆนะครับ3ญะมาอะห์ซะลาฟียะห์ที่เขาเรียกสลับนั่นแหละนะ3อันนี้ผมให้นิดเดียวนะอันนี้ฝากระหว่างรอคำถามท่านนะส่วนตัวผม3อันนี้มันมีจุดดีจุดเสียหมดนะkita orang ngaji ni jangan bodoh sangatเลือกส่วนที่ดีของแต่ละญะมาอะห์อันไหนที่ตรงกับอัลลอฮ์เอามาใช้แอพพลายในชีวิตท่านได้ขยันอิบาดัตเหมือนญะมาอะห์ตับลีกอะกีดะห์อย่างสลับมีแนวคิดสร้างดาวละอิสลามียะห์เหมือนอิควานมุสลิมีนส่วนตัวผมทำแบบนี้ก็จบไม่ต้องไปนั่งทะเลาะเถียงกันพี่น้องนะเรื่องค่าไฟอินเทอร์เน็ตด้วยให้สาระนะครับผมบอกเลยนะครับพี่น้องใครไปได้คอมเมนต์ในบอร์ดนะครับท่านตลอดเฟซบุ๊กเนี่ยนะไอ้มาร์คสไปเดอร์เชื่อไหมคนคิดมานะเป็นคนที่คิดไอ้เฟซบุ๊กนี่มานะพี่น้องเอาละครับมันคิดมาแล้วเรื่องของมันเราใช้ที่มันคิดใช้ในเชิงสร้างสรรค์ในเชิงด่าว่าเชิงสร้างให้ความเป็นอุมมะห์อิสลามไม่ยากให้สูงส่งดีกว่าเจ็บปวดครับพี่น้องเปิดไปแต่ละหน้าเฟซมันด่ากันเองพี่น้องไม่ใช่ยะฮูดด่ามุสลิมด่ามุสลิมด่ามุสลิมแล้วผมเปิดไปไม่ได้เพิ่มอีหม่านเลยพี่น้องนะของผมพูดนะบางทีมันอยู่ในใจนะต้องพูดบางครั้งเราไปทำเสื้ออะไรไม่รู้ได้สาระขึ้นมาตัวนึงอ่านแล้วไม่ได้นึกอยากจะละหมาดตะฮัจญุดเลยพี่น้องนั่นแอนตี้คนนั้นเกลียดคนนี้ผมถามหน่อยเสื้อแบบนั้นเกิดขึ้นพอเราท่านอ่านข้อความในเสื้อรู้สึกอยากกิยามุลไลล์หรือเปล่าเดี๋ยวทุกคนแล้วก็ถ้าอย่างนั้นนะพี่น้องเงินที่ท่านเหลือที่ไม่รู้จะทำอะไรให้ผมก็ได้พี่น้องดีว่าฟิซาบิลิลลาห์ก็บริวารกายอะไรกันอันตัวละตัวครับมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรไหมครับพี่น้องอันตัว15 นาทีนะครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์มีไหมครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่จะถามเสร็จนะครับสามารถยกมือได้เลยนะครับ
ครับพี่น้องถ้าไม่มีใครจะได้สรุปเอามีกัดยกมือนะส่งกระดาษหรือว่าขอน่าจะขอไมค์พี่น้องที่ต้องการถามสดนะครับก็สามารถยกมือนะครับรบกวนทีมงานมุสลิมนะครับพี่น้องมุสลิมด้านหลังต้องการถามนะครับอาจารย์ครับมีคนฝากคำถามนะครับคำถามมีว่าถ้าพ่อแม่ยังไม่เข้าใจอิสลามเนี่ยเราจะมีวิธีการในการทำให้พ่อแม่มีความเข้าใจอย่างไรครับจริงๆเรื่องประเด็นแบบนี้นะก็เอาอย่างนี้นะกันเอาหลักเดิมนะคนแก่นี่อย่าคิดสอนท่านนะครับเอาไปทั่วนี่ตะแลดยากมุกเอ็ดดีเหรอล่ะเพราะยิ่งคนเป็นลูกได้จะไปสอนพ่อแม่นี่ลำบากแม่ทำไมทำอย่างนั้นมุงสตาร์วันโลแม่ทำไมพ่อทำไมไม่ไปมัสยิดaku maya tak sah kan rumah เป็นคนรู้ป่ะเด็กฉะนั้นการด่าว่าพ่อแม่นะครับโดยเฉพาะพ่อแม่นะอย่าด่าว่าด้วยคำสอนนะพี่น้องอย่างน้อยพ่อแม่ยังไงเขาก็มีศักดิ์ศรีของความเป็นพ่อและเป็นแม่อยู่ฉะนั้นด่าว่าผู้ใหญ่ด่าว่าพ่อแม่ง่ายๆที่สุดควรจะด่าว่าด้วยคำถามอย่าด่าว่าด้วยคำสอนพ่อไม่ไปมัสยิดถามพ่ออายุเย็นหนูไปเฮงด้วยมัสยิดเท่าโมเดลทำไมไปเฮงไปมัสยิดตลอดเลยข้างบ้านเรานั้นเย็นหน่อยยังไม่ยอมมาตัดเหล็กกันอันนี้ว่าจุดละหมาดบ้านไม่ได้เลยยกพ่อเขาจะรู้สึกว่าคุณไม่รู้ไปถามเขาก็จะตอบคุณเล่tapi masjid tu doa ya boleh banyak sikit ได้นั่นแหละละหมาดบ้านก็ได้ซ้อมเหมือนกันแต่ว่าที่มัสยิดก็ได้เยอะหน่อยอ๋อเราก็อ๋อนะอ๋อสาบไปยังกี่ชุกโมboleh banyak anak tu banyak anak balaอ๋อได้เท่าไหร่อายุได้เท่าไหร่นั้นละหมาดมัสยิดอายุก็จะbesok dengan atuk guru ngajar tu ia tahun 27อ๋อได้เคยได้ฟังอาจารย์เขาสอนได้27เท่าอ๋อเอาทุกวันนี้รู้มั้งบริษัทตู้แค่นั้นพอพี่น้องถามเสร็จอย่างนั้นเข้าบ้านไปเลยพี่น้องเข้าห้องไปเลยหลังจากนั้นพ่อของท่านจะอยู่ในภวังค์สักนิดนึงจะเริ่มคิดนะมันมีมัสยิดฉะนั้นการด่าว่าพ่อแม่อย่าไปได้คำสอนนะครับไปได้คำถามไอ้อย่างนี้หน่อยสาวโตตรงหมดya tu makarun makarun bendo makarun ตานอยู่แต่พี่ท่านจะสาวด้วยผมเองนะครับฉะนั้นแบบนี้แหละด่าว่าผู้ใหญ่ด่าว่าได้คำสอนมีเกิดขึ้นมุกเก็ตหนึ่งนะครับพี่น้องมัสยิดนั้นมีคนแก่ไม่ยอมไปมัสยิดโตบิลาเองรู้สึกโตบิลาตากินมัสยิดกรรมการมัสยิดประชุมกันไม่รู้จะทำยังไงอาจจะไปเตือนก็ลำบากคนแก่พี่น้องพูดไม่เข้าหูไม่งอนไม่มามัสยิดเลยกรรมการมัสยิดตกลงหาของขวัญได้ชิ้นหนึ่งมาครับมีคนจะถามสดครับครับเชิญครับพี่น้องเชิญครับไม่ใช่Assalamualaikum warahmatullahi ครับ wabarakatuh อัลกุสลาม คือจะถามเกี่ยวกับลูกบุญธรรมค่ะอาจารย์คือดิฉันนี่92 ปีแล้วก็ได้เลี้ยงลูกบุญธรรม2 คนนะคะอาจารย์ตอนนี้อายุ7 ขวบด้านล่างแล้วก็จะถามว่าการเลี้ยงกิโตเหมือนกับว่าถ้ายาเคบานี่ก็คือระหว่างความเป็นแม่กิโตก็คือเหมือนกับว่าtepuk gini ya lah. Papa yo wasoก็ปาอยู่หัวลานอาจารย์โยเหมือนกับว่าจะให้กำลังใจโยด้วยการสัมผัสกอดแล้วก็หอมแก้มแบบนี้ก็คือสอรีเท่าไหร่ป้าคิดตัวจะมีวิธีการนั้นหนอวีบางครั้งสุกคนเรานี่โยบุวานะเนาะพอเรากาโยดีโยแกด้วยการกอดแล้วก็หอมแก้มนี่ยันหมูถ้าโยโตขึ้นแล้วสมมติว่าโยมีปัญหาแล้วก็ต้องการกำลังใจที่กิโตผู้เป็นแม่บุญธรรมนี่นะว่าหนูให้โยมีกำลังใจด้วยการโดยที่ไม่สัมผัสแล้วก็ให้การพูดกิโตต้องสร้างกำลังใจให้โยได้อาจารย์ปากแค่นี้เราอันนั้นอย่างนี้อันดับที่นี่เด่นซุปเปอร์เหมือนกับพี่น้องถามนะครับทีนี้ปัญหาว่าการให้กำลังใจกันเนี่ยบางทียังไม่ได้อยู่ที่การสัมผัสอย่างเดียวนะครับนะmisalnya kalau kitaช่วงยังเด็กนี้เรากอดได้เราจูบเราให้กำลังใจเขาในช่วงวัยที่เราทำได้เราทำให้เต็มที่เลยครับ
เมื่อเด็กจะซึมซับความอบอุ่นจากเราตลอดเวลาวันหนึ่งข้างหน้าแค่เราพูดด้วยคำพูดนะลูกบุญธรรมของท่านหรือเด็กคนนี้เขาจะสัมผัสได้ถึงความรักที่ท่านมีต่อเขาผมพูดกับพี่น้องหรือว่าอาจารย์ซิดดี้พูดกับท่านไม่เคยลงไปกอดใครสักคนนะผมพูดกับมุสลิมบางคนร้องไห้ครับพี่น้องเคยพูดกันไม่ใช่2 ต่อ 2นะกลุ่มต่อกลุ่มผมคนเดียวเขาเป็นกลุ่มนั่งคุยกันนะพี่น้องตะกอนนั่งคุยกันเขาร้องไห้เขาแต่ผมก็ไม่ได้ไปจับเขาและไม่ได้ไปกอดบางครั้งความรักหรือความหวังดีเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยกันไม่จำเป็นต้องผ่านการสัมผัสแสดงความรักความหวังดีที่สุดนะครับที่ชัดเจนนะคนจะรับรู้ได้ต่อเมื่อเวลาเราแสดงความรักออกไปเขาจะรับรู้ได้ด้วยกับหัวใจของเขาเพราะผมเชื่อว่าสิ่งสำคัญยิ่งกว่ามือยิ่งกว่ารอยยิ้มและรอยจูบนะนั่นคือหัวใจของความรักที่คนคนหนึ่งมีให้กับอีกคนหนึ่งนะครับนั่นแหละครับสำคัญที่สุดคือหัวใจฉะนั้นวันนี้ถึงในอนาคตข้างหน้าkalau nak labuan nak tepung dia tak boleh pun tapi insyaallah ความรักเราก็ไม่ได้หยุดจะให้เขาเราหวังดีกับเขาตลอดเวลานะครับแล้วก็ขออัลลอฮฺตะอาลานะครับเตาฟิกอิดายะห์ช่วยเหลือพี่น้องให้ทางออกที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือในทุกๆเรื่องเลยนะครับอัลลอฮฺอัลลอฮฺอามีนนะครับอันนี้บอกทำผิดต่อพ่อแม่แต่ไม่กล้าขอโทษเพราะอะไรทำไงดีเพราะท่านกลัวพ่อแม่ท่านจะลงโทษท่านเองเหมือนผมนะทำไมบางทีทำผิดกับพ่อแม่ไม่กล้าขอโทษกลัวแม่วีนใส่มีดครับกลัวแวดขึ้นมาธรรมดาพี่น้องแม่แวดอยู่แล้วพ่อนี่ก็มีมากแต่นี้ยังไงก็แล้วแต่ลูกทำผิดกับพ่อกับแม่ต้องขอโทษนะครับพี่น้องมีคนอาหรับมาเกรดโมร็อกโกไม่ค่อยละหมาดนะพี่น้องคนมีไม่ละหมาดเท่าไหร่นะคนนี้นะนี่แกสอบนี่เรื่องจริงไม่ใช่ว่าเบานะไม่ละหมาดเท่าไหร่พี่น้องแต่คนนี้ถ้าวันไหนเขาทะเลาะกับแม่หรือเถียงกับแม่เขาวันนั้นผู้ชายคนนี้จะไม่ออกจากบ้านเด็ดขาดก็งงว่าทำไมมันไม่ออกจากบ้านวันนี้ทำไมไม่ออกเขาบอกว่าวันนี้จะออกไปได้ไงเพราะวันนี้มีปัญหากับแม่ถ้าออกไปนอกบ้านแล้วตายขึ้นมากลัวไม่ทันจะขอโทษแม่คนไม่ค่อยละหมาดนะถ้าทะเลาะกับแม่ไม่ยอมออกจากบ้านจนกว่าจะขอโทษแม่ก่อนถึงจะออกไปมาชาอัลลอฮ์ลูกกตัญญูแต่ขอให้เป็นภาวที่กตัญญูด้วยฉะนั้นกับอัลลอฮ์เขายังบกพร่องเรื่องละหมาดแต่กับแม่เขาให้ความสำคัญนะครับพี่น้องฉะนั้นเราผิดไปแล้วขอโทษนะครับไม่มีพ่อแม่คนไหนที่ไม่อภัยลูกพี่น้องเชื่อผมถ้าท่านอยากรู้ท่านเป็นลูกเองท่านเป็นพ่อแม่เมื่อไหร่วันไหนที่ท่านคลอดลูกเห็นลูกอยู่ในเตาอบนะในห้องคลอดท่านมองไปที่เขาเรียกอะไรนะกับตู้อบเด้อใส่น้ำพองานตึกเลยเวลาลูกอยู่ในตู้อบนะพี่น้องวินาทีแรกของที่เราดูลูกกันนะท่านจะรับรู้ถึงคำว่าการให้อภัยคืออะไรความรักคืออะไรท่านจะรู้สัมผัสหมดเลยตอนนี้บรรยาย10 ชั่วโมงคนที่ไม่มีสามีไม่มีลูกก็ไม่รู้สึกอะไรแน่นอนพี่น้องนะครับวัลลอฮุตะอาลาอัลลัมนะครับอันนี้เดี๋ยวอีก7 นาทีนะครับประมาณเด็กบางคนมีปัญหาทางครอบครัวนะครับเพราะแม่หย่าร้างเด็กอยู่กับอาศัยอยู่กับตาและยายทำให้เด็กมีอารมณ์ก้าวร้าวบางคนก็เงียบสำหรับคนเป็นครูควรจะขัดเกลายังไงครับมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์นะครับจริงๆเด็กที่อาการก้าวร้าวผมเคยได้ยินคนหนึ่งนะเมื่อวานเพิ่งตอบไปเองที่บ้านนี่เตือนมีประสบการณ์ในเรื่องการเลี้ยงลูกนะครับคนที่มีประสบการณ์มากนะลูก5 คนของเขามาชาอัลลอฮ์ส่วนใหญ่จะเป็นดีหมดเลยเขาบอกว่าเด็กส่วนใหญ่ที่มีพฤติกรรมไม่ดีนะหนึ่งในนั้นเรียกว่าโซกะตะออกทัวตะกาเซเดียเมื่อเด็กรู้สึกว่าตัวเองพ่อแม่ไม่รักหรือพ่อแม่ไม่สนใจหรือว่าขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปในชีวิตเด็กจะหาสิ่งบางอย่างมาเติมเต็มในจุดนั้นฉะนั้นคนเป็นครูนะครับพี่น้องเราเป็นครูบางครั้งอยู่กับเด็กไม่ได้24 ชั่วโมงแต่พี่เราจงเป็นครูด้วยและเป็นแม่ด้วยเป็นครูที่ดีให้ได้กับเด็กพยายามถามกับเขาผมบอกว่าคนจะเป็นครูดีเด่นได้นะไม่ต้องจบด็อกเตอร์นะครับคนจะเป็นครูดีเด่นของชาติได้ไม่ต้องไปเรียนไกลที่ไหนไม่ต้องไปเรียนกับด็อกเตอร์ที่ไหนขอแค่ครูคนนั้นมีหัวใจของการเป็นแม่ครูคนนั้นจะเป็นครูที่สมบูรณ์ครูที่มีหัวใจของความเป็นแม่ครูจะเป็นครูที่สมบูรณ์นั่นแหละครับผมบอกครูนะลองคิดว่าเขาเป็นลูกท่านแล้วท่านจะตอบท่านเองได้ว่าท่านควรจะทำยังไง
นะครับก็ขออัลลอฮ์ช่วยเหลือด้วยนะครับพี่น้องให้ท่านได้เป็นครูของอุมมะด้วยไม่ใช่แค่อุมมีกับอบีของอุมมะเป็นครูของอุมมะด้วยดูแลเด็กที่ขาดความอบอุ่นอย่างนั้นเด็กที่แว้นกันเด็กที่ติดยากันพี่น้องบางครั้งด่าไม่รู้สึกหรอกครับเขาชอบที่คนไปด่าเขาเพราะรู้สึกว่ามีคนสนใจเขาเหมือนคนเป็นตุ๊ดนะพี่น้องแต่จริงๆกระเทยเนี่ยนะมันแต่งตัวเราดูอัลลอฮ์มันนิ่งเนี่ยมันกล้ามันแต่งไปอย่างนั้นไม่หรอกครับเขาต้องการให้คนดูเขาอย่างนั้นเพราะเขาขาดการยอมรับในสังคมจึงต้องการให้สังคมยอมรับในบางอย่างที่ตัวเขาเป็นฉะนั้นเด็กที่เป็นอย่างนั้นเด็กที่ติดยาเด็กที่แว้นรถเขาไม่ต้องการคำด่าเขาได้เยอะแล้วแต่เขาขาดการกอดจากคนคนหนึ่งแค่นั้นเองรอว่าใครจะกอดเด็กเหล่านั้นใครจะกอดคนอย่างเขาใช่ครับให้กำลังใจนะครับผมไม่ด่านะครับพี่น้องนะถ้าไม่มีใครกอดวัยรุ่นทั้งหลายกีโรโมบาบาลีตับกูแต่ผู้ชายล่ะนะครับพร้อมนะครับอัลลอฮฺวะลัมตรงว่าตามเราบรรดาตุกนะคะดิฉันเป็นหนึ่งในแม่ที่มาในวันนี้นะคะค่ะมีคำถามที่อยากจะถามท่านอาจารย์นะคะ ก็คือแม่เนี่ยมีลูกที่เป็นวัยรุ่นอยู่ณตอนนี้นะคะหลายครั้งค่ะที่เรามีปากเสียงกันเราไม่เข้าใจกันนะคะตรงนี้เนี่ยดิฉันอยากได้คำแนะนำนะคะที่คิดว่าสามารถที่จะทำให้ลูกเนี่ยจิตใจอ่อนโยนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคำถามก็คือว่ากรณีที่แม่รู้สึกผิดนะคะไม่ว่าจะบางครั้งเนี่ยนะคะอย่างว่านะคะถ้าเกิดว่าเรามีปากเสียงกันเชื่อได้ที่สุดนะคะว่าเราก็ต้องผิดต่อลูกอ่ะนะคะตรงนี้เนี่ยอยากจะได้คำแนะนำจากท่านอาจารย์อยู่นะคะว่าวิธีการค่ะวิธีการที่เราจะขอโทษลูกเนี่ยจะมีวิธีการอย่างไรคะที่จะทำให้ดูดีที่สุดอะค่ะอันนั้นเลยข้อแรกนะครับนี่ความเห็นส่วนตัวผมนะเด็กที่เป็นวัยรุ่นแล้วแบบทำตัวเกเรพ่อแม่ยิ่งด่านะครับผมมีประสบการณ์นะบางอย่างอันทำดีแล้วนะครับที่อัลลอฮ์ให้รู้จักเพื่อนบุเลคนาซ้ายเราเบดูลุนเพื่อนผมเกเรบางคนนะครับพี่น้องเขามันบอกกับผมเองนะมันบอกอักูวะซอสะใจแบบไหนว่ามึงสะใจเพราะว่าเวลาแม่กูด่ากูเวลาแม่ร้องไห้อะไรกูรู้สึกเหมือนในหนังเลยนี่เคสจริงนะผมไม่ได้ปรุงแต่งเลยนะมันรู้สึกอย่างนั้นแล้วถามว่าวัยรุ่นรู้สึกอย่างนั้นไหมวัยรุ่นรู้สึกอย่างนั้นจริงๆผมคนหนึ่งที่ผ่านวัยรุ่นบางครั้งวัยรุ่นจะอยู่กับยิ่งคนที่ไม่ใช่อยู่วงการศาสนานะอยู่กับละครอยู่กับหนังที่ยิ่งหนังสมัยก่อนรุนแรงขนาดนั้นปัจจุบันยิ่งรุนแรงกว่าสมัยก่อนอีกหนังหรือสื่อทางสังคมมีผลอย่างมากกับเด็กของเรานะครับเพื่อนผมดูหนังอัตภานไปน้องเข้าเรียนช่างกลเลยดูนะนี่จะบอกมีผลฉะนั้นเด็กวัยรุ่นที่ทำตัวเกเรหรืออะไรถ้าแม่ไปด่าไปอัดไปไอกระแทกอย่างนี้เด็กจะมีแรงต่อต้านขึ้นมาแน่นอนมันเหมือนเขาเรียกนะครับฉะนั้นส่วนตัวผมนะลองคุยกันดีๆครับพี่น้องผมเชื่อว่าถ้าแม่คุยกันดีๆกับลูกนะลองคุยดูลองหาเวลาอยู่กับลูกบางครั้งคุณพ่อคุณแม่ต้องถามตัวเองด้วยเคยให้เวลากับลูกหรือเปล่านะบางครั้งต้องให้เวลากับลูกด้วยเราเคยให้เวลากับเขาไหมเราเคยถามเขาไหมว่าวันนี้เขาเจออะไรบ้างที่โรงเรียนเราเคยถามเขาไหมว่าวันนี้มีใครแกล้งลูกไหมถ้าลูกเด็กๆนะเราเคยถามเขาไหมว่าลูกวันนี้มีเพื่อนคุยอะไรกับลูกบ้างลูกจะไปไหนเรามีคุณพ่อคุณแม่คนไหนถามลูกแบบนั้นนะให้เวลากับลูกนะผมในฐานะเป็นวัยรุ่นอยู่นะลองคุยกับลูกแบบนั้นผมเชื่อว่าลูกเวลาสัมผัสอย่างนั้นนะครับอันนี้เดี๋ยวจะสิ่งที่เป็นอะไรนะครับผมเชื่อว่าลูกถ้าได้รู้สึกความรักจากพ่อแม่ที่ให้ไปจริงๆจับเข่าคุยกับท่านจริงอินชาอัลลอฮ์นะครับลูกของท่านจะอ่อนลงและทำให้หัวใจอ่อนนะครับพยายามดึงลูกของท่านให้อยู่ในวงของมีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ตลอดเวลานะครับพามาฟังบรรยายบ้างให้มีการดึงงานเขาเรียกอยู่ในบรรยากาศศาสนาบ้างอัลกุรอานหัวใจอุมัตเป็นคอตอบแข็งยิ่งกว่าหินเปลี่ยนได้ลูกของท่านผมเชื่อว่าหัวใจคงไม่แข็งเหมือนกับท่านอุมัตเป็นคอตอบเปลี่ยนราชสีห์แห่งญาฮิลิยะห์เป็นราชสีห์แห่งอิสลามได้และก็ขออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์เปลี่ยนหัวใจลูกของท่านให้เป็นราชสีห์ของอิสลามอีกคนหนึ่งนะครับอามีนอีกอันหนึ่งแม่จะขอโทษลูกให้ดูดีจริงๆนะครับการขอโทษไม่จำเป็นต้องคิดฟอร์มเท่าไหร่นะ
ผมบอกว่าแม่คนไหนที่ทำผิดแล้วกล้าขอโทษลูกแล้วก็ขอโทษดีๆแหละอย่าให้ลูกได้ใจบอกที่เมื่อกี้สาธิตเมื่อกี้แม่ทำไปโอเคแม่ยอมรับว่าแม่ผิดแม่ขอโทษนะลูกแม่คนไหนที่กล้าขอโทษลูกเท่ากับแม่คนนั้นกำลังสอนนิสัยความเป็นลูกผู้ชายให้กับลูกของเขาเองวันหนึ่งข้างหน้าลูกของคุณทำผิดลูกของคุณจะกล้าขอโทษต่อสังคมลูกของคุณจะรู้สึกว่าการขอโทษไม่ใช่เรื่องน่าอายไม่ใช่เรื่องแปลกการขอโทษเป็นหน้าที่หลักของคนมุสลิมเวลาผิดก็ขอโทษก็จบนะครับฉะนั้นการขอโทษลูกไม่ใช่เรื่องน่าอายท่านอุมัรบินคอฏฏอบบางครั้งขึ้นนาซีฮัตขึ้นคุตบะห์พูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องผู้หญิงทักท้วงท่านอุมัรก็ลงไปยอมรับในความผิดพลาดของท่านเองนี่แหละครับลูกผู้ชายตัวจริงนะครับก็ขอให้กันนะครับให้ครอบครัวของพี่น้องเป็นครอบครัวอิสลามมีบรรยากาศอิสลามตลอดเวลาในชีวิตครอบครัวของท่านนะครับก็ขออัลลอฮฺตาวฟิกอิดายะห์ช่วยเหลือด้วยนะครับก็เวลาของผมหมดเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องแล้วก็มีคำถามที่เหลืออีกก็ผมฝากบอกแกให้อาจารย์ซิดดิกเลยนะครับและอีก5-6คำถามนะครับก็ท้ายสุดนี้นะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอภัยโทษให้กับความผิดพลาดของผมและก็ของพี่น้องนะครับแล้วก็ขออัลลอฮฺให้ความชัยชนะกลับคืนสู่อ้อมอกอิสลามอีกครั้งให้อุมมะห์อิสลามร่วมเป็นอันหนึ่งอันเดียวให้ได้ลืมความบาดหมางไปซะพี่น้องแล้วพร้อมต้อนรับชัยชนะของอิสลามทั่วโลกอินชาอัลลอฮ์และพบกันใหม่พี่น้องถ้าไม่ในดุนยาก็ขอให้เจอในสวรรค์ฟิรเดาส์ของอัลลอฮ์พี่น้องทุกคนขอดุอาด้วยนะครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วะอะลัยกุมุสสลาม